วัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับช่องวิถีหากินนะครับก็วันนี้จะพาไปตกปลากันนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามด้วยนะครับก็วันนี้ก็จะมาตกปลากันนะครับหนอนยางไม่รู้มีตัวเปล่าไม่รู้วันนี้ต้องไปลองดูนะครับไปแล้วไปแล้วไปแล้วสายแล้วเป็นยังไงครับตัวเล็กนะครับตัวใหญ่กัดไม่กัดปล่อยนะครับทีนี้ไปครับอยู่นะอยู่นู่นนะกระเด็นไปนู่นนะตัวเล็กนะครับตัวเล็กห้าวแต่อยู่
อไม่รู้กินตรงนี้ดูกัน